สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมากบหลุมนะครับเรามาดูรถเก่ากันทำงานกันบ้างครับดูคนขับเขาก็ฝีมือเหมือนกันนะครับแต่ถึงเก่าถ้าใจมันรักมันก็ขับได้ครับการทำงานมันอยู่ที่คนขับครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารถเก่าหรือใหม่ครับอันนี้เป็นตัว PC 40นะครับไอตัวคอนโทรลยาวครับก็จะตักขูดเบาๆแล้วก็ไปกองไว้นะครับทำงานตามไซต์งานก่อสร้างนะครับอันนี้ลอกพื้นเหมือนกันครับแต่ลอกพื้นด้านหน้าครับไม่ใช่ในโรงงานครับลอกมาปุ๊บเราก็จะเอาดินไปกองไว้เป็นกองนะครับก็จะใช้ใบผ่านหน้านะครับดันนะครับดันเพื่อให้เป็นกองไว้นะครับกองแล้วเราก็จะกบร่องครับร่องข้างๆนะครับที่เราเทรางไว้นะครับถึงรถเก่าแต่ตัวเขาก็ขับก็ฝีมือเหมือนกันครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่เป็นคนขับยังไงก็ขอใจเย็นเหมือนคนขับคนนี้แล้วกันนะครับใช้ใบผ่านหน้านะครับรีดดินออกนะครับกบตามร่องนะครับระวางใบมีดให้เสมอนะครับลูดถอยหลังนะครับเพื่อให้พื้นมันเรียบนะครับนี่เป็นการสาธิตอีกแบบนึงนะครับวันไหนที่ปรับพื้นแล้วไม่เรียบยังไงก็ลองติดตามดูนะครับเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ครับ
พี่เขาฝีมือเหมือนกันครับถึงเก่ายังไงแต่ก็แจ๋วอยู่แล้วครับครับเริ่มดันแล้วครับดันให้พื้นมันเสมอครับถึงเก่าแต่ก็แรงดีครับมันก็ขึ้นอยู่ที่คนขับนะครับมีตะกุยหน่อยครับใช้บุ้งกี่ตักช่วยครับนี่พี่คนขับก็ใจเย็นมากครับยังไงก็ช่วยติดตาม YouTube ของผมหน่อยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากนำเรื่องครับปรับพื้นครับ